วันนี้มาทำเป็นส้มตำสูตรดั้งเดิมของคนอาคานะคะเขามีมีดนะคะมีดเขาก็ไม่ใช้แต่ว่าเขาไม่ทำไมเขาไม่ใช้ทางนี้คะกลัวช้อนเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะใครรู้ผลไม้ชนิดนี้บ้างคะน้ำลายไหลแล้วมาชิมเลยค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องสายลุ้งดีดีไลน์นะคะวันนี้แดดแรงมากเลยค่ะแล้วก็วันนี้ไม่ได้มาทำกับข้าวนะคะวันนี้มาทำเป็นส้มตำสูตรดั้งเดิมของคนอาคานะคะก็ไม่ได้ใช่ของคนไทยนะคะของคนไทยก็ทำไปแล้วนะคะคลิปลิงก์ก็อยู่ด้านล่างนะคะใครอยากดูก็เข้าไปดูได้นะคะก็วันนี้ก็ไปดูกันว่าคนส้มตำของคนอาคาเนี่ยเขาใส่อะไรบ้างนะคะไปดูค่ะนี่เก็บมาเรียบร้อยแล้วนะคะรูปนี้นะคะนี่แล้วก็มีอีกรูปนึงนะคะสีแดงๆค่ะเล็กอยู่แต่ว่าสุกแล้วนะคะคนอาคาเขาส่วนมากก็จะทำรูปที่มันข้างนอกสีเขียวอยู่แต่ว่าข้างในเป็นสีแดงๆนะคะแต่ว่ายังไม่สุกบ้านนะคะเขาจะทำอย่างนั้นนะคะคนบนดอยเขาก็วันหยุดเย็นเช่วันอาทิตย์ใช่ไหมคะเขาก็มารวมกันแล้วก็ทำกินนะคะก็ลุงตอนเด็กๆลุงก็จำได้ว่าลุงก็เคยทำอยู่นะคะ2-3 ครั้งนะคะทำให้เพื่อนๆพี่ๆป้าๆเขากินแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำมาเกือบ10 กว่าปีแล้วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะก็รสชาติมันก็จำได้อยู่นะคะส้มตำของอาควาค่ะเขาใส่อะไรบ้างค่ะไปค่ะนี่ค่ะครูอาคาเขาก็จะใช้ช้อนอย่างนี้นะคะเอามาขูดนะคะเขามีมีดนะคะมีดเขาก็ไม่ใช้ค่ะช้อนนั่นแหละค่ะมาขูดนะคะแต่ว่าเขาไม่ขูดทางนี้ด้วยนะคะเขาขูดทางนี้ค่ะเขาขูดทางนี้นะคะไม่รู้ทำไมนะคะทางนี้ก็มีนะคะเขาไม่ใช้แต่ว่ามาใช้ทางนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าได้ไหมนะคะเขาขูดทางนี้นะคะเขาก็ใช้ขูดทันนี้นะคะเดี๋ยวขูดทันนี้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงทันนี้มันง่ายกว่านะคะแต่ว่าทันนี้มันทำไมมันขูดยากจังเลยนะคะมันขูดยากมากเลยนะแต่ทันนี้มันง่ายกว่าค่ะทำไมเขาไม่ใช้ทันนี้คะกลัวช้อนเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวรู้จากขูดทันนี้นะคะง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่านะคะนี่ใครรู้ผลไม้ชนิดนี้บ้างคะบุ้งก็ไม่รู้นะคะว่าคนไทยเรียกมีชื่อว่าอะไรนะคะแต่ว่าคนอาขาเขาจะมีชื่อว่าสิมานะคะสิมาก็จะมีรสชาติเปรี้ยวมากเลยนะคะเปรี้ยวเหมือนกับมะนาวเลยนะคะคนบนดอยเขาก็จะไม่ใช้มะนาวนะคะของเปรี้ยวที่ใส่โซตำนะคะเขาก็ไม่ใช้มะนาวแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะใช้แต่อันนี้นะคะนี่ค่ะรุ่นเล่นๆนี่ค่ะไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะจำได้ไหมคะคุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าคะเห็นไหมคะเห็นไหมรุ่นเล่นๆแต่ว่ารสชาติมันเปรี้ยวมากเลยนะคะรสชาติมันเปรี้ยวค่ะแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบว่ามีเสน่ห์นะคะกลิ่นเขามีเสน่ห์แล้วก็มันอร่อยนะคะแล้วก็
อันนี้คือตากแห้งแล้วนะคะนี่คือลูกที่มันสุกแล้วก็ตากแห้งแล้วนะคะตอนที่เขายังไม่ตากแห้งมันก็มีสีขาวๆเกาะอยู่ที่ลูกอันนี้ค่ะแล้วก็จะเปรี้ยวมันนะคะตอนนั้นก็เปรี้ยวมันนะคะแต่ว่าอันนี้ค่อยจะชั่วหน่อยค่ะคนบนดอยเขาก็จะไม่ค่อยใช้พวกมะนาวนะคะเพราะว่ามะนาวเนี่ยมันไม่มีเวลาที่เราต้องการนะคะแต่ว่าพวกนี้ค่ะส่วนมากเขาก็จะใส่เนี่ยค่ะลูกเล็กๆเนี่ยค่ะสีหมานะคะเขาก็ใส่อันนี้แล้วก็ใช้มะขามเปียกนะคะเพราะว่าสองสิ่งนี้มันคืออยู่ได้นานนะคะมะขามเปียกก็อยู่ได้นานแล้วก็อันนี้ก็ตากแห้งไว้เก็บไว้อย่างนี้ก็อยู่ได้เป็นปีๆเลยนะคะก็เอามันทางเมื่อไหร่ยังไงก็อยากกินเมื่อไหร่ก็เอามาใช้ได้นะคะอันนี้นะคะแต่ว่ามะนาวเนี่ยมันเป็นช่วงแล้วก็เก็บไว้นานไม่ได้นะคะลุงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคนไทยเรียกอะไรค่ะใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะลุงก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะโคอาคาเขาก็เรียกสีหมานะคะสีหมาค่ะรสชาติก็เปรี้ยวๆมาเลยนะคะเหมือนกับมะนาวค่ะเดี๋ยวลุงก็จะใส่นะคะนี่เสร็จแล้วนะคะอันนี้นะคะใส่เปลือกมะละกอเพราะว่าลุงก็คิดถึงตอนเด็กๆนะคะตอนเด็กๆเขาทำการเสร็จแล้วพี่ๆเขาทำการเสร็จแล้วก็คนที่ได้กินจากเปลือกมะละกอก็คือคนที่เล็กสุดๆนะคะประมาณ 5-6 ปีนะคะ5-6 ขวบค่ะเขาก็ไม่อยากให้เด็กๆเขาไปร่วมโต๊ะไปร่วมกะละมังกับผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าก็เลยเขาก็ใส่เปลือกมะละกอแล้วก็ยกไปให้นะคะให้เด็กๆเขาใช้มือกินค่ะอย่างนี้เลยค่ะลุงก็เลยอยากจะกินอย่างนั้นบ้านนะคะก็เอามากินค่ะน้ำลายไหลแล้วมาชิมเลยค่ะน่ากินนะคะหอมมากเลยค่ะหอมกลิ่นทุกอย่างเลยค่ะใช้เครื่องปรุงน้อยแต่ว่าแซ่บมากนะคะอร่อยมากคิดถึงตอนเด็กๆเลยนะคะกินอย่างนี้ค่ะอร่อยค่ะเมื่อกี้บอกว่านะคะอย่าใจข้างในเป็นสีแดงๆใช่ไหมคะก็ไม่แดงเลยนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกจริงๆนะคะเพราะว่าเลือกไม่ถูกค่ะก็ใครอยากทำก็ไปลองทำกินได้นะคะแต่ว่าเม้นเมื่อกี้ไม่ของเมื่อกี้ค่ะที่เรียกว่าสีหมันนะคะเล่นๆเนี่ยค่ะก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะก็ใครรู้ก็ไปหาซื้อได้นะคะไปหาซื้อที่ตามตลาดได้นะคะอันนี้ก็เอามาจากบนดอยนะคะลุงก็ไปซื้อต่ออีกทีนึงนะคะคนบนดอยเขาก็เก็บแล้วก็ตากแห้งไว้นะคะช่วงนี้นะคะเก็บช่วงนี้ค่ะช่วงนี้ก็มีเยอะนะคะแต่ว่าเริ่มจะหมดแล้วค่ะเพราะว่าจะหมดฤดูเขาแล้วนะคะตอนนี้เขาก็เก็บมาแล้วก็ตากแห้งไว้เก็บไว้แล้วนะคะเดี๋ยวอันนี้ลุงก็ซื้อมา20 บาทนะคะ20 บาทก็เยอะอยู่นะคะอย่างนี้เลยนะคะก็ของหายากเหมือนกันนะคะเผ็ดนะคะก็วันนี้ลุงก็มาสั้นๆนะคะวันนี้ลุงก็ต้องไปแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวลุงต้องเกียนนี้ให้หมดก่อนนะคะเพราะว่ามันอร่อยมากเลยค่ะอร่อยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ